ตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นทะเลนะครับ แต่เดี๋ยวรอลูกพี่เซอร์ไพรส์ตื่นก่อนครับ ยังไม่ฟื้นเลยครับ หมดแรงเล่นเยอะ แม่แน่หน้าแก่ก็ตื่นแล้วครับ แต่ว่าทำเป็นแกล้งหลับแล้วก็น้องพีคนสวยหนูตื่นแล้ว กินอะไรคะ ขนมปัง สวัสดีสวีดัตตอนเช้ายังคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรนะ เด็กเจ๊ ชื่อเจเจเหรอคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปเล่นทรายกันใช่ไหม แล้วก็กลับน้ำมาแล้วก็กลับที่พักมาเล่นสระน้ำต่อ แล้วกลับที่พักมาเล่นสระน้ำก่อนเลยคะไม่ให้เล่นเพราะฉันใจร้าย อยากเล่น ไม่ให้เล่น อยากเล่น ฉันใจร้าย อยากเล่น เอ้ยต้องทำไงก่อนจะเล่นน่ะให้เล่นก็ได้ตอนนี้ไอ้พวกแสบตื่นแล้วครับ เดี๋ยวให้เด็กๆกินข้าวกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นทะเลกันนะของแม่ กินโชว์ ไป พี่ กิน ดิ ข้าวแล้วดูเจ๊กินข้าวเก่งมากเลยเนี่ย ดูดิกินแล้วครับใครกินข้าวแล้วครับ โอ้โห เอา อร่ อี อย ก ไหม เหรอ ฮะ เอาอีกเหรอเดี๋ยวพี่มา เจ๊ต้องเติมพลังก่อนเดี๋ยวเจ๊จะไปเล่นทรายมันใช้แรงเยอะ ถ้าไม่กินข้าวเนี่ยเราไม่มีแรงเล่นเลยเสียเปรียบนะสะพายก็ต้องกินข้าวด้วยโอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ โอเคไหม แล้วกินสะพายไม่ยอมกินข้าวสะพายจะกินของห เอา นู ตุ๊กไหม ตอนนี้พร้อมแล้วไปเล่นทะเลกันดีกว่าเด็กๆ let's go มาไปเล่นน้ำก่อนไป เดี๋ยวให้กลับมาเล่นที่นี่ แจมายัง เอามาแล้วล็อกเลย อยากเล่นน้ำอ่ะ ตอนนี้เดินทางมาถึงชายหาดแล้วนะครับ สมใจเด็กๆแล้วเตะบอลไหม เราทำเดินไม่ไหวเลยลูก ทำไม ไปน้ำมันลงใช่ไหมพ่อ มีตั้งเยอะไม่เอามาให้ลูกอ่ะ ของเล่นมันอ่ะ เอามากองไว้เลย โอ้โหได้อยู่ตัวนี่ใครตักทรายไม่กระเด็นอย่างนี้ลูก แม่แน่ ตา ไม่ได้มีความสุขไหมครับ มันเหนื่อยความสุข มีความสุขแต่เหนื่อยใช่ไหม ใช่แต่มีความสุข เนี่ยถ่ายไว้ครับ เก็บไว้ให้ไอ้สองลิงนี่ดูตอนโตพี่ชอบไหมลูก นอนนี่ไหม เอาแล้ว ว้าวนี่แหละ เอาให้ไปดูแม่นะ1 2 3จุ๊บ เดี๋ยวมาช่วยกันสร้างอันนี้ดีกว่าช่วยกันสร้างภูเขาดีกว่าไปมาพ่อช่วยมา อู้พังเลยใครทำพังเลย นี่ไปดูนะรับให้นะ1 2อุ๊ยดึงออกไปดึงออก โอ้ ฝั่งนู้นก่อน1 2 อากาศดี ชอบเหรอหมา เค็ม เข้าปากเหรอ เข้าปาก น้ำทะเลเข้าปากเหรอครับ เค็มปะ เซาเค็มแต่ดีเย้ อุ้ยแม่ไม่สวยอะพ่อ แม่ไม่สวยอยู่แล้ว อ๋อถ่ายวิดีโออ่ะลูกจะถ่ายรูป เดี๋ยวกลับไปก็ไปปั๊มเงินกันต่อนะครับ เวลาถ่ายแม่มองตรงนี้ ก็มาดีครับค่อยๆมาค่ะ หนูไม่อยากให้มันลึก ไม่เลี้ยงลูกแค่นี้ดูขาป้าในแค่นี้เอง ห
หนูมาได้แค่นี้พอก็ได้ค่ะแล้วมากับลูกลิงลงได้ตรงนี้ลงถึงเดินมาพีทป๊าเป็นไดโนเสาร์โอ้ยฉันจะกินตูดแกโอ้ยนี่ครับเราเจอแมงกะพรุนเจ๊นี่มีพิษด้วยเห็นไหมอันนี้เป็นแมงกะพรุนมีพิษนะครับห้ามโดนเลยเจ๊ดูดิเห็นไหมไม่กินปลาดาวด้วยนี่หว่าเนี่ยปลาดาวไอตัวเล็กมาแล้วครับไอตัวแสบมาแล้วไอตัวแสบป๊าหนูอยากไปของ ไปไหนเดี๋ยวรอน้องขึ้นมาก่อนถ่ายมาไอตัวแสบไหวไหมจมน้ำไหมฮะตัวเตี้ยๆไม่ไหวนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนไปดูกับพายูนทะเลนะครับพายูนทะเลเป็นสัตว์น้ำเค็มที่จะมีต้นขาอันทรงพลังนะครับเอาไว้ว่ายน้ำสังเกตต้นขาให้ดีครับใช่น่าเกลียดขามึงพลังยังไม่หมดเหรอคะวิ่งไปเลยรันนี่วิ่งทางนี้ลูกดึงวิ่งมาโอ้ยก็เดินมาสิลูกเดินได้นี่ไงแค่ครึ่งขาป๊าเองไม่จมลูกไปไหนเจาะแจะไปไหนครับใช่ยิ้มไปไหนโอ้ยฉันจะกินตูดแกโอ้ยแฮวฉันจะกินตูดแกหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดอย่าแกล้งฉันไม่โยนลูก แม่แน่ป๊าตั้งใจทำคลิปขนาดนี้ไม่ซื้อโกโปรให้จริงๆเหรอรอไม่ไหวแล้วแม่แน่ป๊ารอไม่ไหวแล้วแม่แน่ป๊ารอไม่ไหวแล้วแม่แน่ ลูกสาวไปแล้วลูกสาว สบายจังเลยนอนไปเลยลูกนอนไปเลยเดี๋ยวตอนเย็นป๊ามารับกลับไปเลยค่ะเที่ยวบ่อยๆปะล่ะหนูจับหวยให้ป๊าสิเลข 10หรอวันนั้นก็จับไม่เห็นถูกเลยเลข 20ก็ได้โอเคเหมือนปลากระดีได้น้ำ
แม่เดินระวังมันมีเปลือกหอยมันทิ่มขา ป๊าระวังด้วยนะ ระวังเปลือกหอยทิ่มลูกค่อยๆลงน้ำหนักเบาๆช้า ล้างมือ โอเค ล้างยังล้างมือ เอาหยิบตายทำไม ล้างมือยังเอาแล้วหยิบตายเข้าไปทำไมอะลูก ๆแถวนี้ดีนะคนแม่งน้อยจริงว่ะมันไม่วุ่นวาย มันช่วงอันนี้เปล่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลหรือเปล่า ป๊าข้าวต้มอร่อยจ้าข้าวต้มนะคะข้าวต้มขายโอ้ข้าวต้มขายตรงนู้นไปซื้อดีกว่า ไอร้อนเริ่มมาละ ไม่มีแดด นั่งกินขนมกันหน้าสลอนเลยนะไอ้พวกหมาแฮะกินเลยค่ะขอบคุณค่ะครับ ตุ้งจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้ว ตุ้งจ้า ธงชาติ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะครับ เพราะว่าที่พักปิดแล้ว ใช่ เราจองไว้แค่วันเดียวค่ะธงชาติเยอะแยะเหรอธงชาติเยอะแยะถ่ายรูปเปล่า ตอนนี้แวะมากินข้าวมื้อกลางวันก่อนนะครับ ที่ร้านครัวเมสไซสุดเขตทะเลชะอำเลยครับถ่ายธงชาติเยอะแยะถ่ายธงชาติเยอะแยะเลยธงชาติเยอะแยะไปถ่ายรูปกันเจ๊ไปเข้าเลย เอา